ค่อยๆลงคมเบาๆมันขมอ้าวพี่ด้าใส่ไปแล้วเหรอใส่แล้วค่ะเกือบพลาดแป้งครับผมเก่งมากน้องแอมพี่ด้ากำลังคุกกิ้งทำกับข้าวอยู่พี่ด้ากำลังทำขนมอยู่พี่ด้าเป็นคนทำกับข้าวเยี่ยมฟ้าตีตรงนี้นะแต่ไม่ได้ช่วยเอาเลยนั่นเลยอันนี้จะเป็นพี่พี่เอด้าเก่งไหมครับเพียงเยี่ยมให้พี่เอด้าดิเยี่ยมลงไว้กินลูกไม่ใช่ไว้ตาย ก้นแค่ หันไปที ก่อนเลยไม่ต้องพกอีกแต่ก็พกไปมันคือสาราได้แต่มันแข็งแล้วล่ะแข็งโป๊กเลยอ่ะป่ะจะกินเหรอลูกเอาไหมฮะได้ค่ะป้าเอาน้ำเทใส่มาไหม โอเคน้องแอมเยี่ยมโอเคยังโบเอาไว้ใส่อันนี้ใส่หมดเลยไม่ไหวใส่ร้อนเหรอป้าปัดหน้าดำปีออกไหมอย่าโดนแม่อย่าโดนแม่อย่างนี้นะ
ลายเอาเดี๋ยวมา จิ้มกินแต่สาหร่ายน้องแอมป๊าด